น้องเอ้ยพี่น้องไอ้สามเวิร์ดพิงไทยแลนด์ฟาร์มอบอุ่นฟาร์มห่วงใยฟาร์มสามัคคีอยู่ที่RFเวิร์ดพิงไทยแลนด์ที่เดียว RF สามเวิร์ดพิงรักนะทุกคนด้วยรักและผูกพันเต็มที่เลยพี่น้องเต็มที่นะทุกคนเต็มที่เลยที่นี่ที่เดียว RF ที่เวิร์ดพิเราไปด้วยกันอย่าไม่หยุดยั้งแบบนี้ไม่ได้แล้วต้องที่ RF ที่เวิร์ดพิงสู้ต่อไปVoodoo
ไปแล้วนะทุกคนรักนะพี่น้องเอ้